สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดพลาสติกเป็นขวดที่เราไม่ได้ใช้ครับคือตอนนี้ตู้มีปัญหาคือมือจับไม่มีครับเราจะมา DIY ใช้ส่วนของตัวขวดเนี้ยมาทำเป็นมือจับใช้งานกันครับก็ประหยัดไปหลายบาทเลยครับใช้งานได้ดีนะครับโอเคครับติดตามชมกันครับจากขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มครับผม